ม่อยู่คนเดียวเหงาไหมจ๊ะก็แม่คิดถึงเย็นนุชนะลูกนี่แม่ก็เห็นว่าเสื้อผ้าเย็นนุชน่ะอยู่ในตู้เฉยๆแม่ก็เลยคิดว่าจะเอาไปบริจาคเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างอะต่อไปเนี้ยหนูจะอยู่กับแม่หนูจะไม่ไปไหนแล้วนะจ๊ะจริงๆเหรอลูกนี่แม่ก็ตัดสินใจแล้วนะว่าแม่จะต้องเลิกเหล้าให้ได้ยินนุชน่ะขอแม่มาต้องหลายครั้งแล้วแม่ก็ทำให้น้องไม่ได้สักทีแต่คราวเนี้ยแม่จะทำให้ได้เพื่อน้องถ้ายายนุชรู้อะยายนุชต้องดีใจมากๆแน่เลยแม่รันคะรันมาทำไมคะเอาคุณจำไม่ได้เหรอนัชชาเขาเป็นเลขาของผมนะรันคะคุณมีเรื่องอยากจะคุยกับรันนะคะเข้าไปคุยกับคุณในห้องนะคะผมว่าคุณมีอะไรจะคุยคุณคุยเลยนะเพราะนัชชาเขาไม่ใช่คนอื่นรันคะคุณอยากจะขอโทษรันนะคะคุณรู้ว่าบางครั้งคุณทำตัวไม่ดีลงไปแต่ทุกอย่างเป็นสถานการณ์บังคับนะรันคุณยังรักรันอยู่เหมือนเดิมนะคะเป็นไปได้ไหมคะรันว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมความรู้สึกผมอะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะยังไงคุณก็ยังเป็นเพื่อนผมอยู่รันพูดอะไรคะผมว่าคุณได้ยินชัดแล้วนะคุณรันคะรันจะทำกับคุณแบบนี้นะคะผมว่าคุณเอาเวลาไปดูแลทศพรดีกว่านะตอนนี้ทศพรต้องการกำลังใจอย่างมากถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปทำงานก่อนนะใจร้ายไปพูดกับกุลชาเขาอย่างนั้นน่ะไม่กลัวเขาโกรธเอาเหรอคะเขาจะโกรธก็เรื่องของเขาสิคุณไม่โกรธก็พอแล้วทำอะไรอยู่เหรอคะปากกาผมไม่ติดนะครับเอาของฉันไปใช้ก่อนก็ได้นะคะอย่าดีกว่าครับผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวสิคะจะรีบไปไหนอะคะฉันจะไม่ยอมให้คุณไปไหนทั้งนั้นน่ะถ้าเรายังพูดกันไม่รู้เรื่องอะฉันเสียใจนะคะที่ทำให้คุณผิดหวังแต่เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหมคะผมเข้าใจคุณทุกอย่างนะครับแล้วผมก็เป็นเพื่อนกับคุณอยู่เหมือนเดิมถ้าเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแล้วทำไมคุณต้องหลบหน้าฉันด้วยล่ะคะให้เวลาผมสักหน่อยนะครับกว่าที่เราจะเลิกรักใครได้สักคนนะมันต้องใช้เวลา
แกเอาปืนมาทำอะไรแกคิดจะทำอะไรเร็วๆอีกใช่ไหมใช่ แกทำแบบนี้ทำไม ที่ผ่านมายังไม่พอใจอีกเหรอถึงยังไงแกก็ไม่มีวันได้สมบัติของคนพวกนั้นหรอก ไม่ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อได้สิ่งที่ผมต้องการและจะไม่มีใครมาแย่งอะไรจากผมไม่ได้อีก ถ้าฉันรู้มันโตขึ้นแกจะต้องทำเรื่องเร็วๆแบบนี้ฉันคงเอาแกออกไปตั้งแต่ตอนนั้น แล้วทำไมแม่ไม่เอาผมออก ผมไม่ได้อยากเกิดมาเป็นลูกแม่นักหรอก แม่รู้ไหมว่าผมต้องทุกข์ทรมานใจขนาดไหนอะไม่มีใครรักผมเลย แม่กลับมาหาลูกแล้ว ลูกไม่ดีใจเลยจ๊ะ แม่กลับมาหาผมทำไมอ่ะ แม่ทิ้งผมไปแล้วไม่ใช่เหรอ แม่ไม่ได้ทิ้งลูกนะ ถ้าแม่ไม่ได้ทิ้งผมทำไมอ่ะทำไมแม่ปล่อยให้ผมอยู่ที่นี่เป็น10 ปี แม่ขอโทษลูกแม่จำเป็นจริงๆที่เอาลูกไปอยู่ด้วยไม่ได้ แต่ตอนนี้แม่พร้อมแล้วนะจ๊ะชัยกรแม่ได้งานทำแล้ว พ่อของลูกรับแม่เข้าทำงานแล้วจ้ะ พ่อ รู้ไหมวันหนึ่งมีคนมาอ้างเป็นลูกฉันแล้วของานฉันทำวันละเท่าไหร่ ไม่ทราบครับ ฉันอาจจะเป็นคนเจ้าชู้แต่ฉันก็รู้แน่ว่าใครเป็นลูกฉันหรือไม่ใช่ ฉันยอมรับว่าฉันเคยมีอะไรกับแม่เธอแต่ฉันไม่แน่ใจว่าเธอจะเป็นลูกของฉันถ้าเธอมาเพื่อหวังสมบัติของฉันแล้วก็กลับไม่ได้ฉันให้เธอได้แค่งานที่เหมาะสมที่เธอสมควรจะได้รับเท่านั้นถ้าเธอทำผิดฉันก็จะไล่ออกเหมือนพนักงานทั่วไปและอย่าหวังนะว่าจะได้อะไรจากฉันมากไปกว่านี้จำไว้ฉันกับเธอไม่เคยเป็นอะไรกันแกกับแม่ของแกคือความผิดพลาดในอดีตเท่านั้นผมเข้าใจแล้วครับท่าน ขอบคุณที่ท่านเมตตา แค่นี้ผมก็ซาบซึ้งใจแล้วครับ ผมจะเอาทุกอย่างของผมคืน และจะไม่มีตระกูลนี้อีกต่อไป